วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนทำเมนูคลีนแบบง่ายๆกันเลยนะคะก็คือผัดกะหล่ำปีไข่คลีนนะคะโดยใช้แครอทนะคะอีก1ตัวนะคะเป็นตัวเพิ่มสัดส่วนให้ดูสวยงามนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำแบบคลีนกันแบบง่ายๆค่ะเดี๋ยวก็คือกะหล่ำปีนะคะแล้วก็กระเทียมนะคะแล้วก็ในส่วนของแครอทหั่นฝอยนะคะและไข่อีก2ฟองนะคะโดยที่เราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะในการปรุงอาหารเดี๋ยวเราไปเริ่มกันค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะคะโดยที่เราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะในการปรุงอาหารค่ะเพราะว่าเราต้องการไขมันดีเข้าร่างกายกันนะคะใส่นิดเดียวเองค่ะประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะเจียวกระเทียมนะคะให้หอมนะพอหอมปั๊บนะคะให้ใส่ในส่วนของแครอทนะคะแล้วก็กะหล่ำปีค่ะหอมแล้วนะคะใส่กะหล่ำปีค่ะและแครอทนะคะผัดพอสลดนะหลังจากนั้นเราปรุงรสด้วยน้ำมันหอยโลโซเดียมนะคะและน้ำปลาโลโซเดียมนะคะรวมถึงสารแถมความหวานนะคะแล้วก็ปรุงรสตามชอบนะคะนี่ค่ะนะคะพอสลดแล้วสีมันก็ยังสดอยู่เลยเห็นไหมคะกะหล่ำปีสีสดใสอยู่เลยนะคะน้ำมันหอยโลโซเดียมค่ะซีอิ๊วขาวโลโซเดียมนะคะใครจะใส่ผงปรุงรสคลีนก็ได้นะคะมันจะช่วยรสชาติอาหารนะคะหอมขึ้นนะคะซึ่งผงปรุงรสเนี่ยบอกเลยเพื่อนๆนะคะก็สามารถทำเองได้นะคะซึ่งในคลิปหน้าจะสอนทำนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะใส่ไข่ที่ตอกไว้นะในภาชนะ2 ลูกพร้อมกันนะคะจะได้ยิงง่ายๆนะคะและผัดขยี้อย่างนี้นะคะจนไข่สุกค่ะใช้ไข่ประมาณเบอร์2นะแค่นี้เราก็ได้นะคะผัดกะหล่ำปีนะคะไข่แบบคลีนกันแล้วนะคะเห็นไหมคะขยี้แค่พอแตะนะเนี่ยพอไข่มันเริ่มสุกเห็นไหมคะไข่มันก็จะไม่จับตัวนะคะเป็นก้อนๆนะคะมันก็จะดูสวยงามนะคะเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันค่ะจัดเสิร์ฟกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะผัดนะคะกะหล่ำปีไข่นะคะแบบง่ายๆแบบคิงๆกันนะคะโดยที่งบนี้นะคะมื้อนี้ใช้อยู่ประมาณ10 บาทเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ